มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนได้เจอกันหลังเลิก10ปีไม่คิดว่าจะร้องเพลงนี้ให้ค่ะโจอี้บอยและปู่ปรายาเจอกันอีกครั้งนะคะหลังเลิกรากันไปเป็น10ปีแล้วมีการร้องเพลงร้ายก็รักให้ฟังยืนยันมิตรภาพยังคงดีอยู่จากที่แต่ก่อนร้องไห้ให้เพลงนี้วันนี้มาแดนแทนแล้วค่ะเป็นคู่รักในตำนานอีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับดาราสาวสวยปู่ปรายากับแรปเปอร์หนุ่มโจอี้บอยที่เมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะคะเป็นคู่รักที่หลายคนต่างจับตามองด้วยอายุอานามที่ห่างกันเป็น10ปีแถมรักครั้งนั้นยังเป็นรักแรกของสาวปูอีกด้วยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็มีเหตุต้องเลิกรากันไปนะคะและความรักครั้งนั้นก็บังเกิดเพลงฮิตเพลงดังที่เปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองของโจอี้บอยอย่างเพลงร้ายก็รักที่โจอี้บอยเผยชัดๆว่าเพลงนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจากปูแต่งเพื่องอให้เธอมาคืนดีแต่ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้รีเทิร์นมารักกันเหมือนเดิมทว่าล่าสุดนะคะทั้งปูปรายาและก็โจอี้บอยก็มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งซึ่งงานนี้นะคะทั้งคู่ก็ได้ขึ้นเวทีร่วมกันโดยที่โจอี้บอยร้องเพลงร้ายก็รักโดยให้สาวปูที่ยืนเต้นอยู่ข้างๆนับว่าเป็นมิตรภาพที่ดีๆนะคะที่ยังมีให้กันตลอดด้านสาวปูได้โพสต์คลิปลง Instagram Story นะคะเป็นภาพช่วงเวลาที่อยู่บนเวทีพร้อมระบุข้อความว่า10กว่าปีผ่านไปพี่ไม่เคยร้องเพลงนี้ให้ฟังเลยได้ฟังแล้วดีใจที่ได้เจอกันด้านคอมเมนต์อื่นๆนะคะก็ได้เห็นภาพนี้ต่างก็ชื่นชมมองว่าแม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามแต่ว่าความเป็นเพื่อนนั้นยังคงสวยงามเสมอค่ะมองว่าทั้งปูแล้วก็โจอี้บอยก็โสดทั้งคู่การกลับมาเจอกันในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ค่ะก่อนหน้านี้ช่วงที่ทั้งโจอี้บอยแล้วก็ปูปรายาเลิกกันไปนะคะโจอี้บอยเสียใจหนักมากแล้วก็ได้แต่งเพลงร้ายก็รักให้ปูเป็นการง้อซึ่งปูก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ร้องไห้แต่ณวันนี้เมื่อเวลาผ่านไปจากน้ำตาก็กลายมาเป็นรอยยิ้มเพลงนี้ไม่ได้บาดใจแต่กลายเป็นความประทับใจยินดีกับทั้งคู่จริงๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโบค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ